เพื่อนๆน่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าไข่เนี่ยสามารถทำได้ทั้งของคาวแล้วก็ของหวานแต่วันนี้ครับผมจะมาทำเมนูที่น่ารักมันเรียกว่าเมนูเมอแรงครับเมอแรงเนี่ยนะครับมีทั้งหมด3ประเภทแบบแรกเลยก็คือ French เมอแรง French เมอแรงก็คือการที่เราเอาน้ำตาลนะครับไปตีกับไข่ขาวจนขึ้นฟูแบบที่2เลยคืออิตาเลียนเมอแรงมันจะใช้น้ำเชื่อมมาตีกับไข่ขาวนะครับจนขึ้นฟูส่วนแบบที่3เลยนะครับก็คือ Swiss เมอแรงครับเราจะใช้ไข่ขาวกับน้ำตาลไปตีบนอ่างน้ำร้อนแต่วันนี้ครับเราจะใช้วิธีที่เรียกว่า French เมอแรงFrench เมอแรงเนี่ยนะครับจะมีความเบาความนุ่มและสำคัญก็คือทำง่ายมากครับเริ่มต้นด้วยการวอร์มเตาไว้ก่อนไฟบนไฟล่างครับแล้วก็หมุนไปที่93องศาระหว่างที่วอร์มเตานะครับเราจะมาแยกไข่ขาวกับไข่แดงกันขั้นตอนนี้นะครับเพื่อนๆควรจะระวังนะครับเพราะว่าเราจะไม่อยากให้ไข่แดงเนี่ยตกลงไปอยู่ในไข่ขาวเลยหลังจากนั้นนะครับเราจะใส่ครีมออฟทาท่าเพื่อที่จะทำให้ไข่ของเราเนี่ยตีขึ้นฟูสวยแล้วก็ไม่ยุบตัวครับตีพอมันขึ้นฟูนะครับเป็นฟองเล็กน้อยเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปครับเราจะแบ่งออกมาเป็น3ส่วนแรกเลยเนี่ยเราก็จะใส่ไปนิดหน่อยเร่งสปีดครับจนฟองขึ้นอีกเราก็ใส่ส่วนที่2ครับตอนนี้นะครับไข่ขาวของเราก็จะเริ่มเป็นสีขาวจริงๆแล้วเราก็จะใส่ส่วนที่3ครับแล้วก็เปิดไปที่ High Speed ครับตีไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะขึ้นซิปพีคนะครับซิปพีคเนี่ยก็คือการตั้งยอดแข็งของไข่ขาวครับขั้นตอนนี้นะครับเพื่อนๆอย่าหยุดตีนะครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยไข่ขาวจะไม่ขึ้นซิปพีคครับและในที่สุดนะครับเมอแรงของเราก็ถึงขั้นซิปพีคแล้วครับนี่วิธีการดูเลยนะครับเขาจะมีความข้นแล้วก็มีความกอสซี่ก็คือมีความมันวาวครับนี่ต่อไปนะครับเราจะเอาเมอแรงเนี่ยใส่ลงไปในถุงบีบนะครับวิธีการล็อกถุงบีบเนี่ยก็คือเราจะหมุนมันแบบนี้แล้วก็กดเขาเข้าไปครับหลังจากนั้นเราจะใส่ในแก้วนะครับแล้วก็ใส่เมอแรงที่เราทำเอาไว้ลงไปเลยครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆม้วนถุงแบบนี้นะครับเพราะเดี๋ยวเราจะใช้อุ้งมือเนี่ยเป็นตัวบีบพร้อมบีบแล้วครับเดี๋ยวเราจะใช้อุ้งมือนะครับเป็นตัวบีบถุงบีบให้มันเป็นวงกลมนะครับแล้วก็วนเขาครับไซส์เนี่ยอาจจะต่างกันได้ครับเพราะว่าตามธรรมชาติแล้วเห็ดนะครับมันก็จะขึ้นมาหัวไม่เท่ากันครับที่ขาเห็ดนะครับโคนของเห็ดมันก็จะมีความป้านมากกว่าครับค่อยบีบเขาขึ้นมาเพื่อทำให้มันเสมือนจริงกับเห็ดนะครับเราก็จะใช้นิ้วจุ่มที่น้ำแล้วก็กบที่ปลายแหลมแบบนี้ครับต่อไปนะครับเราก็จะโรยผงโกโก้ที่บนหัวเห็ดครับตอนนี้เราก็บีบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่เหลือคือเราจะเอาเข้าอบประมาณ60นาทีครับตอนนี้เราก็อบเมอแรงของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะเอาไวท์ช็อกโกแลตไปละลายครับเริ่มต้นที่เอาหัวของมัชรูมนะครับมาเจาะรูก่อนเจาะรูตรงกลางแบบนี้เพื่อนๆได้ยินเสียงแล้วก็เสียงมันจะกรอบมากๆครับตอนนี้แล้วเราก็จะเอาต้นของเขานะครับมาจุ่มที่ไวท์ช็อกโกแลตที่เราละลายเอาไว้แล้วแบบนี้แล้วก็ประกอบร่างครับนี่แค่นี้ครับก็จะได้เมอแรงมัชรูมจานนี้นะครับเราจะตกแต่งด้วยไวท์ช็อกโกแลตกับผงชาเขียวครับแค่นี้เราก็พร้อมที่จะปลูกเห็ดกันแล้วเสร็จแล้วครับกับเมนูเมอแรงมัชรูมนะครับน่ารักใช่ไหมล่ะถ้าอยากทานให้อร่อยนะครับต้องทานคู่กับนี่เลยฮอตช็อกโกแลตครับสำหรับเมนูนี้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบแล้วก็อย่าลืมเอาไปทำตามกันนะครับ